เราไม่ได้ไปดูหน้าบ้านว่าเลขขึ้นตรงกันไหมนะถ้าเลขขึ้นตรงกันก็แสดงว่าเป็นที่สุดที่ทางแต่ถ้าว่าเราไปดูแล้วตอนนั้นที่ทางเป็นกองน้ำสุดท้ายว่ามีที่ของเราแต่เป็นตัวแทนของตัวเลขแสดงว่าแล้วทางเราไปดูว่าหนึ่งเลขขึ้นตรงไหมถ้าตรงแสดงว่าเจ้าที่อ่านตรงก็ตรงที่สุดนะถ้าอ่านถูกเราก็ไปทำนี้ค่ะก็คือสมมติถ้าว่าเราได้100แต่เจ้าที่ต้องอ่าน110ก็แสดงว่าเขาอ่านตรงแล้วเป็นภาวะที่ได้แต่ไม่เกินมันเลยใช่ค่ะแล้วมีเดือนไหนลดไปเรียบร้อยแล้วถ้าว่าเดือนไหนขาเพราะฉะนั้นแทนที่มันจะเราตามไปเจอก่อนสำคัญเดือนอะไรต้องข้ามเดือนแล้วข้ามเดือนเราได้ที่3 เดือนเรียบร้อยแล้วมันจะยากมากเพราะว่าเราก็ไม่ใช่นั้นอันนี้เดือนพฤษภาคมนี้เดือนพฤษภาคมแล้วก็ย้ายมาน้องแยกให้หน่อยนะแยกบินแต่จ่ายรวมแยกเลยมีทางเช็คมีทางคือเราไปต้องไปเช็คบินที่หน้าบ้านไปดูเลขที่หน้าบ้านถ้าตรงก็คือว่าตรงเพราะตรงนี้ก็น่าจะถ้าตอนนั้นเราไปเช็คจะไม่เกินไปแล้วค่ะปัจจุบันในระบบมัน82เพราะฉะนั้นเราไปดูหน้าบ้านนะคะตรงระบบมันจะมีขาวดำกับขาวแดงให้ดูเฉพาะขาวดำมันขึ้น82หรือเปล่าหรือมากกว่าหรือต่ำกว่าถ้ามากกว่า82เอาเป็น890ก็แสดงว่าปลาอ่านตรงคือผู้ชนะใช้แต่ถ้าต่ำกว่า822แสดงว่าปลาอ่านผิดให้ผู้ชนะขายเลขหน้าหน้าแล้วก็เอาไปที่มือมาแล้วทางปลาจะแก้ไขโปรเจกต์ให้ค่ะเปอร์เซ็นต์ที่ให้ค่ะเลขที่ใต้อันนี้อ่านเดือนอันนี้อ่านเดือนมีนาอ่านก่อนคือที่หน้าบ้าน806เลขอ่านว่าที่เฉลี่ยหาที่872แล้ววันนี้เดือนของที่ลากแจงเด้ออยู่บ้าน